ดีจ้าเพื่อนๆเด้อจ้าเพื่อนๆใจน้องสิว่าเพื่อนๆเบิ่งเพิ่นทำงานอยู่หน้าบ้านนะจ้าเพิ่นมีการทำงานเอารถมาไถจะไถเพื่อปรับพื้นที่เพิ่นจ้ามีการเอาหนังกลางแปลงมาฉายเลยจ้าเพิ่นเอามาฉายเพื่อฉลองกับพญาปู่เฮานี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้าเพิ่นว่าเป็นแบบว่าเป็นการมาบนบานศาลกล่าวนะคะเพิ่นก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะเพิ่นก็จะได้เอาหนังนะคะเอาหนังมาฉายเพื่อไอ้แก้บนที่เพิ่นมาบนไว้กับพญาปู่นะคะเนาะเพื่อนๆจ๋าเพิ่นก็สำเร็จลุล่วงนะคะซึ่งเพิ่นก็จ้างแนวมาเบิ่งมาจ้างหนังจ้างหมอลำพุ่นล่ะค่ะถึงก็จะมีหนังมีหมอลำนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าจ้าก็เบิ่งการทำงานของเพิ่นไปนะจ้าแล้วก็ฟังเสียงพิณไปนำกันม่วนๆเลยจ้า
จ้าเพื่อนๆจ้ามาถึงตอนนี้แล้วนะคะย่ายน้องก็ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเด้อที่มีให้แก่ย่ายน้องจะในมือนี้หรือทุกมือที่พันมาเลยจ้ะเด้อค่ะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะสำหรับมือนี้ย่ายน้องก็จะขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะจ้าค่ะคลิปหน้าเจอกันไหมจ้าสำหรับมือนี้กับย่ายน้องก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย